คมหอเหมือนในซีรีส์เคยอยู่ไหมไม่เคยบางทีเราก็แบบไปกินโรงอักษรอะไรเงี้ยไปกินโรงวิทย์วาไปกินแบบขำขันสมัยไปวิทย์วานี่ไปกินอาหารนะคะเขาออกมาสวยมันมีค่าใช้จ่ายค่าแต่งหน้าด้วยป่ะแล้วหน้านี่บวมๆนี่เราให้ฟังนะคะวันนี้เราอยู่กับใครคะสรินพินีสวัสดีค่ะสรินพินีคนเดิมวันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าเขาเนี่ยมาจากจังหวัดเพชรบุรีไม่ใช่ปราจีนคือเพื่อนนะคะไปปราจีนแล้วก็วันนี้ก็คือกลับมาเพื่อที่จะมาพูดคุยเรื่องนี้กันวันนี้จะคุยเรื่องอะไรอ่ะวันนี้เราก็จะพูดคุยถึงเรื่องแบบเงินทองมานีหลายคนก็ถามมาแหละว่าเรียนหมอแบบค่าใช้จ่ายเยอะไหมแล้วแบบมันแพงไหมต้องเตรียมค่าใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่แต่อยากจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะคือค่าใช้จ่ายที่เราพูดไปอันเนี้ยก็คือจะเป็นแบบจากประสบการณ์ส่วนตัวอะไรเงี้ยของแบบเรา2คนเนาะแล้วก็แต่ละที่หรือแต่ละคนมันก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันไปรวมถึงจริงๆแล้วอ่ะมันมีเรื่องการศึกษาด้วยมีทุนให้ใช่จริงๆก็คือแบบไม่จำเป็นต้องแบบกังวลถึงขนาดนั้นถ้าฟังแล้วมันอาจจะดูแบบแพงจังเลยหรือแบบกลัวกังวลนู่นนี่แต่จะบอกเลยว่าแบบอย่างคณะแพทยศาสตร์จุฬาเนี่ยค่ะเขาก็จะมีแบบทุนการศึกษาแบบ provide ให้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องกังวลไปนะคะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแต่ว่าแบบอากาศมันดูแบบพูดถึงเรื่องเงินทองไงมันแบบอึดอัดนิดนึงแล้วช่วงนี้แบบPM ฝุ่นก็เยอะช่วงนี้แบบไวรัสแบคทีเรียเราก็เลยแบบมันต้องแบบมีแบบตัวช่วยไหมอะไรอ่ะอะไรช่วยนี่ค่ะ Oh my god นี่เลยบอกเลยว่าเป็นตัวช่วยในทุกวันนี้ที่สำคัญมากเพราะว่าสิ่งนี้นะคะเขาเรียกว่า Electrolux รุ่น Well A7 จ้านี่ก็คือจะบอกเลยว่าแบบมันสะดวกมากเป็นเครื่องฟอกอากาศที่พกพาสะดวกอย่างอันเนี้ยก็คือพกมาไว้ใกล้ๆตัวเลยอากาศจะได้แบบสดชื่นถ่ายเทจริงมันแขวนผนังได้ด้วยอะไรเงี้ยก็คือบอกเลยว่าแบบพกไปได้ทุกที่ตามติดตัวเราไปได้เลยเห็นเครื่องเล็กๆแบบนี้ใช้ได้กับห้อง41ตารางเมตรเลยนะอย่างห้องฟรังอย่างเงี้ยก็คือใช้ได้สบายเลยนอกจากดีไซน์ที่แบบสวยงามแล้วนะคะบอกเลยว่านวัตกรรมเขาเนี่ยล้ำมากก็คือเป็นตัวกรองแบบ5ขั้นตอนยับยั้งทั้งแบบเชื้อไวรัสฝุ่นได้ถึงแบบ PM 1.0 อะไรอย่างนี้เลยรวมถึงแบบก็คือช่วยแบบกรองเรื่องกลิ่นแล้วก็ขนสัตว์ได้ด้วยนะคะคือเครื่องเนี้ยเขามีแบบปริมาณไอออนประจุลบที่ปล่อยออกมาเทียบเท่ากับปริมาณที่เราอยู่ในป่ากลับมาสู่เรื่องของเราอากาศถ่ายเทแล้วเราก็ต้องกลับมาสู่เรื่องของเราแล้วนะเราได้ละอากาศถ่ายเทหัวข้อที่เรารีลิสต์กันมานะคะว่าแบบค่าใช้จ่ายที่เราคิดได้เนี่ยก็คือมีประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวเราจะพูดย่อยในแต่ละหัวข้อต่อไปนะคะก็คืออย่างแรกเลยก็คือเรื่องค่าเทอมค่าอุปกรณ์การเรียนบ้างอย่างที่3หอพักความเป็นอยู่เพราะแบบของคณะเรามันค่อนข้างอยู่ในเมืองเนาะก็ต้องอยู่หอพักและอย่างที่4ก็คือชุดนิสิตพวกเครื่องแต่งกายต่างๆแบบทำไมเขาออกมาสวยมันมีค่าใช้จ่ายค่าแต่งหน้าด้วยป่ะแล้วหน้านี่บวมๆนี่อีกที่สำคัญเลยก็คือแบบเราจะจบไม่ได้นอกจากเราต้องสอบก็จะแบ่งเป็นค่าสอบสรวต่างๆสอบใบประกอบนู่นนี่มันก็คือใบประกอบวิชาชีพค่าสอบใบเนาะที่สำคัญค่ากินค่าอยู่ค่าอาหารค่าน้ำเป็นยังไงอาหารน้ำไลฟ์สไตล์ชีวิตต่างๆอีกอย่างก็คือเราจะไม่มีรุ่นไม่ได้เนาะไม่ได้ก็คือเงินรุ่นก็เป็นค่าใช้จ่ายและสุดท้ายแล้วอันนี้ที่เรารวมมาก็คือเป็นอารมณ์ประมาณว่าค่าแบบการอยู่ร่วมในสังคมเป็นแนวแบบค่าแบบเลี้ยงน้องค่าซื้อของให้พี่อะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะมาค่ะ number 1คือเรื่องค่าเทอมจากที่เราไปดูมานะก็คือค่าเทอมของจุฬาเนี่ยเทอมละประมาณ 21,000 ตลอดหลักสูตรเนี่ยก็คือจะคิดเป็นประมาณ 252,000 บาทนะคะแต่เท่าที่ดูมาเนี่ยมันก็จะมีแบบของมออื่นๆอีกซึ่งจริงๆก็คือมันมีทั้งแบบรัฐและเอกชนเนาะราคาก็แบบวารีสมากเลยมีตั้งแต่แบบแสนกว่าอันนี้คือตลอดหลักสูตรนะแสนกว่าถึงแบบถ้าอย่างเอกชนก็คือแบบ3 ล้าน5 ล้านอะไรอย่างงี้ก็มีหลายๆคนอาจจะงงว่าแบบทำไมแบบหมอต้องใช้ทุนด้วยก็แบบจ่ายเงินเองไม่ใช่หรอแล้วทำไมต้องแบบใช้ทุนด้วยคะอะไรเงี้ยหลายน้องๆหลายคนอาจจะแบบงงก็ดูเนี่ยอย่างค่าเทอมเนี่ยถ้าเราเรียนมหาลัยรัฐเนาะเรารวมทั้งหมดประมาณ 2,500,000 ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นมอเอกชนเลยที่เขาแบบไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเรื่องเกี่ยวการใช้จ่ายของเด็กคนหนึ่งที่กว่าจะผลิตหมอได้
ก็คือต้องใช้จ่าย6ปีเนี่ยคือ3ล้านกว่าอันนี้คือเขาจ่ายเองล้วนมอเอกชนเนี่ยเขาก็ไม่ต้องใช้ทุนแบบเราแต่เขายังต้องเพิ่มพูนทักษะอยู่นะอันนั้นอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องแยกแต่แค่ว่าเรื่องใช้ทุนเนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยค่าเทอมรัฐทำไมมันถูกกว่าเอกชนมากเพราะว่าทางรัฐเนี่ยมีการสนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับการเป็นแบบการผลิตแพทย์ออกมามันทำให้เราเนี่ยก็จะเห็นส่วนต่างระหว่างค่าเทอมของมอรัฐกับมอเอกชนและไอ้ทุนช่วงเนี้ยแหละไอ้ตรงเนี้ยที่เราเป็นส่วนต่างที่เราต้องไปใช้ ใช่ก็คือเรียนจบแล้วก็ต้องไปแบบใช้ทุนนะคะตอบแทนนะคะเพราะจริงๆคือแบบโหพอเข้ามาเรียนก็รู้เลยว่าแบบเราก็ควรจะใช้ทุนจริงๆอ่ะมันเสียทรัพยากรไปมากเพื่อผลิตบุคลากรทางการแพทย์คนหนึ่งซึ่งเราก็ต้องเอาตัวเราอะไปใช้ให้คุ้มค่าเหมือนกันให้ได้คืนกับสิ่งที่เขาอุตส่าห์ผลิตออกมาเนาะไปกันต่อข้อ2นะคะก็คือเรื่องของค่าอุปกรณ์ต่างๆในอุปกรณ์ในเนี้ยก็คือจะมีทั้งเรื่องของแบบหนังสือเราใช้เยอะไหมซิลินเดี๋ยวนี้ก็คือมันส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เป็น PDF เป็นพวกไฟล์แบบออนไลน์ไฟล์ใน iPad ดังนั้นค่าอุปกรณ์ที่สำคัญที่ต้องมีคืออะไรอะก็คือจริงๆเป็นค่าแบบ iPad นี่แหละทุกคนในคณะเรียนแบบ iPad ใช่หรือแท็บเล็ตอื่นมันเป็นเรื่องความสะดวกในการส่งไฟล์ในเรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ว่าที่จริงเป็นแท็บเล็ตหรืออะไรยี่ห้อไหนก็ได้เพราะว่าการเรียนแพทย์เนี่ยย้อนกลับไปที่สมัยพ่อแม่พวกเราอะยุคที่ยังไม่มี iPad หนังสือกองเป็นตั้งๆอย่างนี้เลยซีหลอกกันแบบซีหลอกกันเป็นไม่รู้สรุปคนนี้หนังสือนู้นซีหลอกกันมาเป็นตั้งๆอย่างนี้เลยที่บ้านอะพอเรียนจบปุ๊บก็ต้องเก็บทิ้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอมายุคเนี่ยมันมีเทคโนโลยีการเปลี่ยนเป็นดิจิตอลขึ้นมาเราก็ต้องเอาเข้ามาเป็นแบบ iPad ก็สะดวกกว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องพกแบบเนตเตอร์เล่มใหญ่ๆทุกอย่างอยู่ใน iPad ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพวกค่าแอปต่างๆแอปพลิเคชันที่ใช้ในการเรียนแอปแบบ Good Note Notability หรือแบบอย่างแบบแอปแบบพวกแบบ Anatomy ต่างๆอะไรเงี้ยก็คือมีมากมายที่แบบก็คือไปโหลดมาใช้แต่ว่าใช้ทีก็คือใช้ยาวเลยนอกจากหนังสือเรียนกับ iPad แล้วอุปกรณ์มีอะไรอีกคะในพวกซีรีส์ชอบเห็นหมอใส่อะไรนะใส่อะไรนะดูเป็นสัญลักษณ์ของหมอสเตตนะคะสเตโตสโคปนะคะก็คือสเตตเนี่ยก็คือซื้อรอบเดียวเลยแล้วก็ใช้ยาวเนาะก็คือจริงๆมันมีหลายยี่ห้อใช่มีหลายรุ่นหลายยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยคุณจะซื้อใหม่แต่ว่าคุณทำหายจริงรุ่นที่ฉันซื้อก็คือประมาณแบบ 3M ก็คือประมาณแบบ 2,500-3,000 บาทฉันก็ซื้อประมาณ 3,000 ประมาณนั้นนะคะแต่ว่าจริงๆมันก็จะมีรุ่นที่แบบอัปเกรดกว่านั้นอีกแบบรุ่นแบบแพงๆ 5,000-6,000 ก็มีอะไรอย่างงี้นอกจากนั้นก็คือแบบมันก็จะมีแบบอุปกรณ์ในการเรียนต่างๆอย่างแบบเรียนแลบหรือว่าเรียนกอสอนาโตมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีแบบอุปกรณ์ที่เราใช้แต่ว่าส่วนใหญ่อันนี้ก็คืออาจจะมีแค่ค่ามัดจำเล็กๆน้อยๆแล้วก็ถ้าสุดท้ายเราแบบไม่ได้ทำหายหรือว่าแบบไม่ได้ทำให้แบบอุปกรณ์เสียหายกล้องจุลทรรศน์ต่างๆอะไรเงี้ยไม่ได้ทำให้เสียหายเราก็จะได้คืนก็คือไม่นับละกันอันนี้ต่อไปที่ข้อ3ค่าหอพักใช่ค่าแบบค่าอยู่อะไรเงี้ยหลายคนก็คืออาจจะมีบ้านมีคอนโดอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยเนาะแบบเป็นคนกรุงเทพมาอะไรก็โอเคอันนี้พูดถึงจุดในจุฬานะของจุฬาแต่ว่าถ้าสมมติบางคนก็คือเพื่อนๆที่มาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องมีเรื่องของค่าหอพักหรือค่าเดินทางเพิ่มนิดนึงหอพักเนี่ยที่เราดูมามันก็จะมีทั้งแบบหอในหอนอกอันนี้พูดถึงช่วงปี1ถึงปี3ก่อนละกันนะหอในอ่ะก็อาจจะต้องแบบทดสอบมีสัมภาษณ์เพราะว่าคนแย่งกันอยู่หอในเยอะเราต้องไปอยู่กับคณะอื่นด้วยไงหอในมันไม่พอหมายถึงว่าเลยต้องมีสัมภาษณ์ต้องมีแบบดูโง่หน่อยดูโง่อ่ะแต่ว่าหอในก็คือมันก็จะดีตรงที่แบบราคามันก็จะถูกแหละอะไรเงี้ยแล้วก็แบบได้ความสังคมแบบสังคมหอเหมือนในซีรีส์เคยอยู่ไหมไม่เคยแต่ว่าคนที่อยู่ก็คือดูแฮปปี้แต่ว่านอกจากนั้นก็จะมีหอนอกอะไรก็คือจะมีอิสระไปนู่นไปนี่ได้ง่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าราคาก็คือจะแบบแพงกว่าอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็แล้วแต่คนเลยว่าใจจะอยู่แบบไหนก็มีตั้งแต่แบบหลักพันไม่กี่พันหลักหมื่นอะไรก็มีแล้วแต่ก็หาตามรอบๆได้เลยจ้าแต่ว่าพอมาพูดถึงเรื่องตอนปี4ปี6เป็นยังไงซิลินปี4ถึงปี6มันเป็นปีที่เราเริ่มขึ้นคลินิกแล้วใช่ไหมฮะเราก็จะเป็นแบบเกือบทั้งชีวิตของเราจะใช้ชีวิตอยู่โรงพยาบาลทางคณะก็เลยจัดหอพักมาให้เป็นหอพักนิสิตแพทย์จ่ายแค่แบบค่าบำรุงต่อปี 2,500 บาทค่าน้ำฟรีด้วยค่าน้ำฟรีค่าไฟแบบใช่ค่าไฟฉันหารกับเพื่อนก็ตกเดือนละ300เองประมาณนั้นอ่ะคือไม่แพงแบบถูกมากแล้วก็คุณภาพชีวิตดีเพราะว่าทางคณะจัดการมาให้ดีแบบมีคนทำความสะอาดมาแบบทำความสะอาดทางเดินห้องน้ำอะไรทุกวันมีแม่บ้านมียามีอะไรความปลอดภัยทุกอย่างดีมากส่วนค่าเดินทางคือแล้วแต่ว่าสถานที่เนาะว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนึงก็อาจจะแบบเดินมาก็ได้20-30ค่าวินแล้วแต่คนเลยโอเครู้สึกเหนื่อยยังรู้สึกเหนื่อยแต่ว่าแบบโชคดีอากาศมันถ่ายทอดดีใช่ถ่ายเทอากาศถ่ายเทดีขนาดเนี้ยเพราะอะไรก็เพราะว่าเรามีอิเล็กโทรลักรุ่น Well A7
สุดยอด ใช่ ซึ่งเมื่อกี้อะยังพูดคุณสมบัติไม่หมดนะ มีอีกเหรอ มีอีกก็คือว่าถ้าอย่างผู้หญิงอย่างเราอย่างอันนี้ก็คือแบบมีใส่สเปรย์ทาทาเล็บอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็คือจะมีแบบความเป็นแบบสารเคมีใช่ไหมหรือแบบสารระเหยหรือแก๊สที่ปล่อยออกมา ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยจะช่วยในการตรวจจับสารระเหยต่างๆได้ด้วย ว่าตอนนี้เนี่ยในห้องเรามีค่าอยู่ที่เท่าไหร่เยอะเกินไหมสะดวกมากเช็คจากแอปเรียลไทม์ได้เลยนอกจากนั้นยังไม่พอเพราะว่ามันสามารถสั่งงานจาก Wi-Fi ได้ด้วย โอ้ คือเชื่อม Wi-Fi แล้วก็แบบสามารถสั่งงานจากนอกบ้านได้เช็คสภาพอากาศภายในบ้านแล้วก็ฝุ่นนอกบ้านได้ด้วย นี่แทบไม่ใช่เครื่องฟอกอากาศแล้ว มันอัจฉริยะบอกเลยว่าแบบมันเป็นแบรนด์จากสวีเดนที่แบบล้ำมากบอกเลยว่าใส่ใจทุกรายละเอียดสำหรับคนรุ่นใหม่อย่างพวกเราไงยังมีอีกบอกว่ามันแทบจะไม่ใช่เครื่องฟอกแล้วใช่ปะเพราะมัน จะเป็นแบบหุ่นยนต์อัจฉริยะตัวหนึ่งเลย มันเปลี่ยนสีได้ด้วยเธอเครื่องนี้ต้องมีติดบ้านถ้าไม่มีนี่ไม่ได้แล้วนะ Electrolux รุ่น Well A7 นะจ๊ะสั่งได้จ้ากลับมาพูดกันต่ออันนี้คือแบบตอนที่หาก็คือแบบโหย้อนวัยกลับไปนานมากมึงก็คือแบบยังไงเข้ามหาลัยมามันก็ต้องมีค่าเลยนะ ชุดนิสิ ชุ ต ด โอ้ นิสิต my god ตื่นเต้นมากได้ใส่แบบกระโปรงพีชสีน้ำเงินมันคือของจุฬาใช่ไหมแบบโอ้โหตื่นเต้นแล้วก็แบบเข็มกัดแบบพะเกี้ยวอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือเอาเสื้อผ้าไปบริจาคหมดแล้วไม่ใช่ มันก็มีหลายร้านหลายราคาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเท่าที่ดูมาก็คือเสื้อมันก็จะอยู่ที่ตัวละแบบ200-300กระโปรงก็มีตั้งแต่แบบ200-300หรือแบบบางร้านก็คือถ้าแบบคุณภาพแบบดีหน่อยหนักหน่อยจีบดีหน่อยก็คือมีถึงแบบ800เลยตัวหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าจะซื้อกี่ตัวก็แล้วแต่คนไปนะ มีอะไรอีก เติบโตขึ้นมาหน่อยต้องมีเสื้อกาว ก็มีตั้งแต่กาวยาวกาวสั้น ซึ่งกาวยาวเอาจริงคือจำไม่ค่อยได้แล้วว่า จำราคาไม่ค่อยได้น่าจะประมาณ300-400มั้ง น่าจะประมาณนั้นนะคะแล้วก็กาวสั้นที่เราเพิ่งได้มามันตัวล ประมาณ500-400-500 400-500ประมาณนั้นจริงๆเราไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะก็ได้เพราะว่ากาวสั้นเห็นล่าสุดก็คือมีแจกให้แบบฟรีทั้ง3ตัวเนี่ย ใช่ นี่ก็พอนะแบบถ้าซักบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบกาวยาวก็คือเหมือนมีวันรับกาวเนาะคือได้มาแล้วก็แบบไม่แน่ใจว่ามีแจกอีกไหมก็คือจริงๆไม่จำเป็นต้องมีเยอะก็ได้แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย มีรองเท้าร องเท้าก็คือของจุฬานะคะก็จะมีรองเท้าแบบที่เขาใส่กันตอนเป็นเฟรชชี่ที่โด่งดังอ่ะ เป็นรองเท้าแบบเปปเปอร์มินต์นะคะหรือว่าจริงๆก็มีหลายแบรนด์นะแต่ว่าแบบเปปเปอร์มินต์ก็คือจะเป็นชื่อที่เขาชอบเรียกกันอะไรเงี้ยเป็นรองเท้าสีขาว ปีหนึ่งเขาชอบใส่แบบเขาบังคับใส่รองเท้าขาวเนาะใช่ไหมของจุฬาสมัยเด็กๆเราก็แบบเผลอมากแบบรองเท้าขาวกระโปรงพีชจีบสีน้ำเงิน เรียบร้อย ดูชีวิตเราตอนนี้สิ ตอนนี้แล้วก็พูดถึงปัจจุบันปี6 X Turn ก็คือมีค่าใช้จ่ายชุด X Turn เยอะมากปี 6 ของ X เราก็คือจะใส่กาวเท่ากับพวกเดรสกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยหรือใส่เสื้อกาวกับพวกชุดลำลอง ใช่ ชุดสุภาพข้างในใช่ไหมซึ่งพวกเนี้ยแหละพวกเราก็คือช้อปปิ้งเหมือนเก็บกดมานาน แบบเหมือนแบบ5 ปีมาไม่เคยได้ใส่ชุดนอกก็เลยแบบซื้อชุด X Turn หน่อย ใช่ แต่อันนี้ก็คือแล้วแต่คนแหละ แล้วเราคนที่ติ๊กใส่ยังไงก็ได้ เพราะว่ายังไงเราก็ทำงานอยู่ดี ใช่ทำงานอยู่ดีนอกจากเรื่องค่าแต่งตัวอุปกรณ์การเรียนแล้วมีการสอบนะคะเป็นการสอบแบบเพื่อเอาใบประกอบวิชาชีพเวชกรรม เรียกง่ายว่าสรวนั่นแหละถูกต้องหรือว่าง่ายกว่านั้นก็คือ NL National License National นะคะ License ซึ่งมันก็มีทั้งหมดกี่สเต็ปซิลิน 3 สเต็ป สเต็ป1ก็คือค่าสอบ 3,000 สเต็ปที่ 2 อีก 3,000 สอบตอนจบปี 5 ขึ้นปี 6 และสเต็ปที่ 3 เนี่ยก็คือสอบตอนปี 6 ก็คืออีก 5,000 นี่ก็คือค่าสอบนะคะ 3,000 5,000 อันนี้คือในกรณีที่ผ่านนะคะแต่ว่าถ้าไม่ผ่านก็คือสอบรอบ 2 ซึ่งก็จะแพงขึ้นอีก ต่อไป ยังไม่พอนะคะ ยังไม่พอยังมีค่าอะไรอีก ที่เราหามาก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นจิปาถะแหละก็คือค่ากินค่าอาหารค่าน้ำซึ่งอาหารเป็นไงแบบว่าสังคมจุฬาแบบอาหารมันเป็นไงบ้าง สมมุติว่าเราอยากกินแบบบรรยากาศโรงอาหารที่โรงพยาบาลเนี่ยสมัยก่อนโควิดเนาะมันก็แบบโอ้โหกินของอาหารกินเพียบอะไรอย่างเงี้ยที่โรงพยาบาลเนี่ยมีส้มตำอร่อยมากอยู่ ส้มตำอร่อยมาก ที่ไผ่สิงโตอะไรเงี้ยก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากแบบโรงอาหารพวกเนี้ยก็จะราคาไม่แพงแบบ30-40 บาทกินอิ่มแป้อะไรเงี้ยบางทีเราก็แบบไปกินโรงอักษรอะไรเงี้ยไปกินโรงวิทย์มาไปกินแบบขับขันสมัย ไปวิทย์วันนี่ไปกินอาหารนะคะ ใช่วิทย์ว่าเขามากินโรงอักษรกัน เขามากินโรงอักษรกัน ไปวิทย์ว่าคือไม่เจออะไรเลย เพราะว่าผู้ชายวิทย์บาก็คือหนีไปอักษร จุฬาเองไม่ว่าจะในโรงพยาบาลหรือแบบในคณะอื่นอ่ะก็คือดีราคาถูกสะอาดและอีกบรรยากาศหนึ่งก็คือเราก็จะไปห้างกันบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นแบบสยามพารากอนนู่นนี่นั่นก็คือแล้วแต่เลยอยากกินอะไรก็ไปตามนั้นหรือว่าก็แบบเปิดดูตังค์ในกระเป๋าคือไม่มีก็คือกินมาม่าที่หออะไรได้หมดตามศรัทธา ต่อไปมีอะไรอีกมีเรื่องไอ้นี่เงินรุ่นค่ะต่อไปเงินรุ่น
ก็คือเงินรุ่นเขาก็จะเก็บแบบเป็นแต่ละปีเนาะก็คือจะแบบเอาแต่ละคนมาให้หมดเลยแล้วก็เพื่อที่จะเอาไปใช้ในงานแบบอย่างงานพร้อมหรือแบบหนังสือรุ่นหรืออย่างวันไหว้ครูอะไรเงี้ยเท่าที่แบบดูมาก็คือแบบเก็บปีละประมาณ 1,500 บาทใช่ก็ไปใช้ในงานรวมต่างๆเนาะ ใช่ เป็นกองกลาง สุดท้ายก็คือเป็นค่าแบบจีปาถาเป็นค่าแบบอย่างเลี้ยงน้องหรืออย่างบางทีแบบบนวอร์ดมันก็ต้องมีบ้างอะไรเงี้ยเวลาที่แบบเหมือนแบบลงวอร์ดแล้วแบบพี่ๆสอนบางทีเราก็แบบแบบซื้อของแบบตอบแทนเล็กๆน้อยๆอะไร ใช่หรือว่าถ้าที่เรามีสายรหัสอะไรเงี้ยบางทีเราก็ตอนเราเป็นน้องพี่เขาก็เลี้ยงเราใช่ไหมพอเราเป็นพี่อ่ะเราก็เลี้ยงน้อง แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นความสบายใจของเรานะ ถ้าเราอยากเลี้ยงเราก็เลี้ยงเราเฉยๆเราก็เฉยๆมันแล้วแต่เลยเรื่องเลี้ยงสายหรือว่าเรื่องแบบการซื้อของให้พี่ๆอะไรอย่างเงี้ยหลักๆก็จะประมาณนี้แต่ไม่ต้องห่วงคือถ้าเข้ามาอย่างที่บอกไว้ตอนแรกว่ามันจะมีทุนการศึกษาให้ตั้งแต่แบบต้นจนจบเลยแล้วก็เรื่องค่าอุปกรณ์สมมติเรื่องiPad อะไรเงี้ยทางคณะเองเนี่ยก็มีให้ยืมแล้วก็เรื่อง Wi-Fi แบบค่าอินเทอร์เน็ตอะไรพวกเนี้ยคณะก็มี Wi-Fi ฟรีทุกอย่างคือพร้อมมากขอแค่เราทำตัวเองให้ดีที่เหลือคุณเขาจะมี provide ให้หมดคณะพร้อมซัพพอร์ตหมายถึงว่า ใช่ ถ้าสมมติใครแบบตั้งใจจริงๆอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องแบบค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะก็แบบเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเป็นครอบครัวเดียวกันก็หวังว่าแบบทุกคนจะได้แบบรู้แบบคร่าวๆแล้วก็แบบได้แบบรับความบันเทิงสนุกสนานมาพูดคุยกันนะคะ มีอะไรก็เมาส์มอย เมาส์มอยแล้วถ้าสมมติมีอะไรอยากแบบเพิ่มเติมตกขาดตกอะไรไปคิดไม่ถึงอะไรมีค่าอะไรอีกก็แบบคอมเมนต์ข้างล่างนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้จ้า